สวัสดีครับมังเขียวเองวันนี้เราจะมาดูงานฉลามหัวเราะที่ผมทำใน Blender ทั้งหมดว่าเริ่มจากตรงไหนใช้วิธีอะไรปัญหาที่พบเจอระหว่างทางและผลลัพธ์ที่ออกมาไปในส่วนแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนที่เราจะเริ่มงานแอนิเมชันก็คือเราต้องวางแผนก่อนว่าเราอยากจะนำเสนออะไรผมเริ่มจากคิดแค่ว่าผมอยากให้คุณฉลามซึ่งเป็นตัวละครโปรดที่ผมชอบวาดประจำมาเป็นตัวหลักและอยากให้มันหัวเราะไอเดียซิมเพิลแค่นั้นเลยผมเลยใช้วิธี post to post เพื่อทำการกำหนดโพสหรือคีย์ที่สำคัญในงานว่าอยากให้เริ่มจุดเริ่มต้นเป็นโพสอะไรจังหวะหัวเราะจังหวะใส่หน้าเป็นยังไงทั้งหมดนี้จะเป็นตัวช่วยสโคปงานว่าเราจะจบตรงไหนส่วนนี้บางคนอาจจะเรียกว่า layout ไม่ว่าจะเรียกอะไรมันเป็นส่วนแรกของการทำแอนิเมชันที่ผมว่าไม่ควรละเลยเมื่อได้คีย์โพสแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือการ break down หรือการหาภาพที่เชื่อมระหว่าง key post จาก post A ไป post B ต้องเป็นภาพแบบไหนโดยอาศัยการใช้ spacing ในการหาตำแหน่งและ timing เพื่อหาจังหวะของการกระทำนั้นตรงนี้ถ้ามีโอกาสจะอธิบายละเอียดให้อีกรอบนะครับเมื่อหา break down เสร็จสิ่งสุดท้ายที่ทำให้งานนี้สมบูรณ์ก็คือ in between ซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่าง break down เข้าไปอีกทีขั้นตอนนี้อาจไม่จำเป็นสำหรับงานที่มีต้นทุนเรื่องเวลาไม่มากอาจจะมีการ in between แค่บางส่วนเช่นหัวขาหรือส่วนปลายของอวัยวะก็พอเมื่อเราทำงานทุกขั้นตอนเสร็จก็จะได้ภาพที่ขยับเรียบร้อยถ้าเป็นแผนกในบริษัททำแอนิเมชันขั้นตอนนี้จะเป็นหน้าที่ของ Key Animator และ In Between Animator ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งงานต่อให้แผนก Clean Up และลงสีต่อไปแต่ว่าผมทำคนเดียวดิเพราะฉะนั้น Blender จึงมาทำหน้าที่ตรงนี้และผมก็มีหน้าที่คุมมันอีกทีนึงทำงานแอนิเมชันคนเดียวก็ต้องทำหลายอย่างหน่อยเนาะ ในส่วนขั้นตอนนี้ผมต้องวางแผนการทำงานว่าจะทำยังไงให้ภาพมันจบสมบูรณ์สวยงามได้โดยที่ผมไม่ต้องเปลืองแรงมากให้ทำทีละเฟรมก็ทำได้แหละแต่เหนื่อยเกินขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่โปรดักชันหรือคนทำงานว่าจะเลือกใช้วิธีไหนในเวอร์ชันแรกที่ผมทดลองเก็บงานผมเลือกใช้วิธีการแบบ cut out คล้ายๆกับพวก Live 2D หรือ Spline ที่เน้นการขยับโดยใช้กระดูกเป็นหลักแทนที่จะวาดใหม่หมดทุกเฟรมเราก็มีตัวช่วยให้เราขยับและวาดใหม่ทีละส่วนแทนช่วยร่นระยะเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลยแต่อุปสรรคมันก็เกิดตรงนี้แหละว่ารูปแบบงานของผมมันค่อนข้างขยับหลายส่วนมีการเปลี่ยนหน้าซ้ายขวาซึ่งต้องใช้การ swap asset โดย frame selectorแต่มันก็ต้องรวมกับต้องใช้ lattice เพื่อเชื่อมกับ armature ในการผูกฮุกเข้าด้วยกันเพื่อให้ภาพมันดิ้นได้แล้วไหนก็จะต้องมาห่วงเรื่องชิ้นแต่ละส่วนว่าส่วนจากนี้โพสต์ไปโพสต์นี้มันจะต่อด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวคนฟังเขาน่าจะหลุดตั้งแต่พูดว่า lattice ละอ๋อโอเคโทษคืองี้วิธีแรกเนี่ยผมพยายามเรียนแบบเทคนิคที่เคยใช้มาก่อนจากที่ทำงานคือมันใช้ได้นะแต่มันไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนขนาดนั้นแถมผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันเต็มที่เท่าไหร่ก็เลยออกมารูปแบบนี้ โอ้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ว่าแก้ภาพแรกก็ไปกระทบภาพ2ภาพ3คือมันคุมยากมากๆหลังจากพยายามอยู่ 3-4 วันผมตัดสินใจพักแล้ววางงานนี้ไปอีกหลายเดือนหลังจากพักฟื้นไปหลายเดือนไปหานู่นหานี่อ่านหาไกด์หารีวิวสอนมันก็มาจบที่ว่าไม่เห็นต้องทำให้ทุกอย่างมันดัดได้เลยแค่ทำให้มันพอไปได้แล้วเราก็วาดใหม่เท่าที่จำเป็นก็พอเพราะงาน 2D animation สำหรับผมมันควรจะง่ายและไม่ต้องวุ่นวายเพราะสุดท้ายผลลัพธ์มันเป็นภาพ2มิติไม่จำเป็นต้องหันมุมกล้องเลยพอคิดได้อย่างนั้นก็ได้เวลาเริ่มใหม่อีกรอบผมวางแผนใหม่ไม่ต้องแยกอะไรมากแค่แยกเลเยอร์ที่จำเป็นเช่นหัวหน้าตาที่ต้องขยับเยอะๆเพื่อวาดมันใหม่แต่ที่มันไม่ต้องขยับเยอะเช่นส่วนลำตัวก็รวมเป็นเลเยอร์เดียวไปเลยเพราะมันมีวิธีที่สามารถผูกเลเยอร์เข้ากับ Armature ได้ทำให้การทำงานกับ Object เดียวเป็นไปได้และทำให้การทำงานง่ายขึ้นเยอะวาดรูปแยกเลเยอร์เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆที่เคยทำมาเสร็จก็ทำการวาง Key Pose และใช้ Interpolation ของ Grease Pencil ในการเชื่อมภาพได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป๊ะแต่เราก็สามารถปั้นได้ด้วย Sculpt Tool ซึ่งมันเป็นการทำงานแบบชั้นเดียวไม่ต้องลงไปหาว่าไอตัวนี้มันใช้กระดูกตัวไหนขยับวะซึ่งการเชื่อมเบรกดาวน์ก็ไม่ยากเพราะภาพมันค่อนข้างใกล้กันอยู่แล้วเวลาเราจะแก้โพสเราก็ใช้วิธีการดัดจากภาพเก่าไปภาพใหม่เพื่อให้มัน interpolate แบบไม่เพี้ยนมาก
ถึงเพี้ยนเราก็ปั้นมันต่อได้คือเป็นการเจอกันตรงกลางระหว่างการวาดใหม่และการใช้ตัวช่วยแบบที่เราต้องการหลังจากเคลียร์โพสทั้งหมดผมถึงมาขยับการเขย่าหรือดิ้นของตัวอย่างตอนมันหัวเราะอย่างนี้ผมวาดแค่ภาพเดียวแล้วขยับให้มันไปทางขวากด Interpolate แล้วใช้การขยับของ Armature เพื่อเขย่าขึ้นลงให้รวม2ระบบเข้าด้วยกันทำให้การทำแอนิเมชันที่ซ้ำไปซ้ำมาหรือต้องดัดกราฟซึ่งเป็นจุดแข็งของ Armature รวมเข้ากับการขยับแบบตรงไปตรงมาของ Grease Pencil ได้ผมรู้สึกว่านี่คือจุดเด่นของทั้งคู่ที่มาผสมกันอย่างลงตัวเสร็จก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยแล้วก็ตะดาคุณฉลามเสร็จแล้วในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงดีเทลเยอะมากแต่ถ้าพวกคุณสนใจที่จะลงดีเทลไปพร้อมกับผมช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยว่าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มผมจะได้นำไปเป็นหัวข้อทำคลิปต่อไปนี่ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากคุยมากแต่เวลาวันนี้ผมมีเท่านี้แหละถ้าสนใจอยากเรียนตัวต่อตัวกับผมสามารถทักมาได้ในช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยผมเปิดคอมมิชชั่นด้วยนะมาจ้างได้อยากให้วาดรูปหรือแอนิเมชันก็ทำได้นะยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย